ต้นไม้ดอกสวยสีแดงสดที่เห็นอยู่นี้นะคะมีชื่อว่าเอื้องไหมนาอินโดค่ะทุกคนบางคนก็เรียกสั้นๆว่าเอื้องอินโดเป็นต้นไม้ที่เหมาะสมกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลนะคะเอื้องไหมนาอินโดจัดอยู่ในวงเอื้องไหมนาค่ะมีชื่ออื่นๆเช่นเอื้องไหมนาดอกเทียนเอื้องไหมนาอินโดเอื้องอินโดดอกแดงอินโดค่ะลักษณะของเอื้องไหมนาอินโดนะคะมีลักษณะทางพฤกษศาสตร์คล้ายกับเอื้องไหมนาของไทยค่ะแต่ต่างกันบางลักษณะเช่นสีของดอกนะคะต้นเอื้องไหมนาอินโดมีถิ่นกำเนิดในอเมริกาเขตร้อนและแอฟริกาค่ะเป็นพืชล้มลุกมีเง่าใต้ดินมักขึ้นเป็นกอออกหนอกแตกกอมีความสูงของต้นประมาณ 1-3 เมตรค่ะไม่แตกกิ่งก้านสาขานะคะเส้นผ่าศูนย์กลางของต้นประมาณ 1.5 เซนติเมตรค่ะลำต้นจะอวบแข็งและตั้งตรงขยายพันธุ์ด้วยวิธีการแตกหน่อหรือจะตัดกิ่งแล้วเราก็เอาไปปักชำได้นะคะทุกคนใบของเอื้องไหมนาอินโดนะคะเป็นใบเดี่ยวออกเวียนสลับรอบลำต้นค่ะลักษณะของใบเป็นรูปรีแกมรูปขอบขนานหรือรูปใบหอกค่ะปลายใบแหลมโคนใบมนเรียวเข้าหาก้านใบค่ะส่วนขอบใบเรียบนะคะกาบใบอวบเป็นสีเขียวหรือสีน้ำตาลแดงโอบรอบลำต้นค่ะใบมีขนาดกว้างประมาณ 5-8 เซนติเมตรและยาวประมาณ 15-40 เซนติเมตรค่ะแผ่นใบค่อนข้างหนานะคะหลังใบเรียบเป็นมันค่ะส่วนท้องใบมีขนนุ่มสั้นคล้ายกำมะหยี่เส้นใบขนานกับขอบใบเส้นใบออกจากเส้นกลางใบแต่จะไปสิ้นสุดที่จุดเดียวกันค่ะทุกส่วนของต้นมีขนก้านใบมีขนาดสั้นหรือไม่มีก้านใบเลยค่ะดอกเอื้องไหมนาอินโดนะคะจะออกดอกเป็นช่อดอกจะออกที่ปลายของลำต้นมีลักษณะเป็นรูปไข่ยาวประมาณ 8-12 เซนติเมตรค่ะกาบรองดอกเป็นรูปไข่ปลายแหลมปลายแข็งคล้ายหนามสีส้มปนแดงยาวประมาณ 1.5-4.5 เซนติเมตรค่ะในแต่ละกาบรองรับดอกย่อย1ดอกนะคะดอกจะทยอยบานครั้งละ 1-2 ดอกกลีบเลี้ยงดอกเชื่อมติดกันเป็นหลอดๆค่ะและเป็นสัน3สันนะคะปลายแยกออกเป็น3กลีบแยกออกเป็น2ปากค่ะมีปากด้านบน2กลีบและปากด้านล่าง1กลีบค่ะกลีบแยกลึกส่วนกลีบดอกนั้นมี3กลีบนะคะมีขนาดกว้างประมาณ 1.5-2 เซนติเมตรและยาวประมาณ 4-5 เซนติเมตรค่ะโคนกลีบดอกเชื่อมติดกันเล็กน้อยเป็นสีเหลืองตรงกลางกลีบด้านในของดอกเป็นเกสรสีขาวค่ะดอกทนนานร่วมเดือนเลยนะคะพอดอกโรยจะแห้งแต่ไม่หลุดร่วงค่ะสรรพคุณของเอื้องไหมนาอินโดนะคะใบมีสรรพคุณเป็นยาแก้ไข้ชาวรั้วจะใช้ใบเป็นส่วนประกอบในยารักษาโรคนิ่วร่วมกับใบของมะละกอตัวผู้และพืชอื่นๆอีกหลายชนิดค่ะส่วนชาวไทยใหญ่นะคะจะใช้ใบนำไปรมไฟและบีบเอาน้ำมาหยอดหูรักษาโรคหูเป็นน้องค่ะในส่วนที่เป็นหน่อนะคะหลายพื้นที่นิยมกินหน่ออ่อนและดอกอ่อนเป็นผักชาวม้งจะนิยมนำมาต้มกินกับไก่เป็นยาบำรุงกำลังแก้ตัวเหลืองแก้อาการอ่อนเพลียไม่มีแรงค่ะส่วนของรากนะคะมีรสขมค่ะสรรพคุณช่วยแก้อาการไอช่วยขับเสมหะใช้เป็นยาแก้ไข้ช่วยในการย่อยอาหารเป็นยาขับพยาธิรากใช้เป็นยาขมฝาดสมานมีสรรพคุณช่วยกระตุ้นความต้องการทางเพศใช้รักษาพิษงูกัดใช้เป็นยาแก้โรคผิวหนังชาวไทยใหญ่จะใช้รากนำมาดองกับเหล้าดื่มเป็นยาบำรุงกำลังค่ะหมอยาบางพื้นที่จะใช้ใบเอื้องไหมนากับใบเปล้าใหญ่นำมาซอยตากแห้งอย่างละเท่ากันนะคะนำมาเป็นมวลสูบเป็นบุหรี่เพื่อรักษาริดสีดวงจมูกค่ะต้นตลอดถึงรากมีสรรพคุณเป็นยาช่วยบำบัดอาการปวดมวลในท้องคลายโรคกระเพาะถ่ายเป็นเลือดกินอาหารแสลงแล้วมีอาการปวดและออกทางทวารช่วยแก้อาการท้องผูกเป็นประจำเป็นยาสมานมดลูกค่ะเงามีรสขมมีสรรพคุณนำมาตำพอกบริเวณสะดือเป็นยารักษาโรคท้องมารค่ะต้มกับน้ำดื่มเป็นยาสมานแผลภายในเป็นยาถ่ายยาแก้พยาธิฆ่าพยาธิค่ะน้ำคั้นจากเง่าสดมีฤทธิ์เป็นยาถ่ายอย่างแรงเป็นยาขับปัสสาวะช่วยแก้โรคติดเชื้อทางเดินปัสสาวะช่วยแก้อาการบวมน้
ใช้เป็นยาแก้แผลหนองอักเสบบวมด้วยการนำเง่ามาต้มแล้วเอาแต่น้ำนะคะชะล้างหรือตำพอกบริเวณที่เป็นแผลค่ะชาวม้งจะใช้เง่าใต้ดินนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยารักษาโรคความดันโลหิตต่ำค่ะอาการหน้าซีดด้วยนะคะตำรายาสมุนไพรพื้นบ้านจากอุบลราชธานีจะใช้เง่าเอื้องหมายนาเข้ามาแก้ซางเด็กค่ะน้ำคั้นจากเง่าสดใช้เป็นยารักษาซิฟิลิสได้นะคะช่วยแก้อาการตกขาวของสตรีมีฤทธิ์ทำให้แท้งควรระวังในการใช้นะคะต้มกับน้ำดื่มเป็นยาช่วยบำรุงมดลูกค่ะลำต้นนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาขับปัสสาวะแก้อาการกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือจะใช้ลำต้นนำมารับประทานสดเป็นยาแก้นิ่วโดยตัดให้มีความยาว1 วาแล้วก็เอาไปย่างไฟคั้นเอาน้ำมาดื่มค่ะนำมาย่างไฟคั้นเอาน้ำใช้หยอดหูแก้หูน้ำหนวกนะคะคนเมืองจะใช้ลำต้นนำไปต้มกินเชื่อว่าเป็นยาต้านโรคมะเร็งค่ะน้ำคั้นจากลำต้นใช้เป็นยารักษาโรคบิดค่ะข้อควรระวังสตรีมีครรภ์ไม่ควรใช้สมุนไพรชนิดนี้นะคะเพราะอาจจะทำให้แท้งบุตรได้ค่ะเนื่องจากสมุนไพรชนิดนี้มีฤทธิ์ต้านการฝังตัวของตัวอ่อนที่ผนังมดลูกและการใช้สมุนไพรชนิดนี้อาจจะไปรบกวนรอบประจำเดือนด้วยค่ะเอื้องไหมนาเป็นดอกไม้ที่นิยมนำมาตัดไว้ประดับแจกันทั้งต้นที่มีช่อดอกเนื่องจากทั้งต้นและกาบประดับมีความสวยงามแปลกตาค่ะต้นเอื้องไหมนานิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับปลูกเลี้ยงได้ง่ายนะคะทุกคนถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และชอบนะคะช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ป้ากระป๋องด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ